大家好大家好สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกับคุณครูหวังกันนะคะวันนี้จะมาเรียนคำว่าขอบคุณขอบคุณในภาษาจีนก็สามารถใช้ได้หลายคำนะคะเราจะมาดูว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างคำแรกคือ谢谢谢谢你们谢谢您谢谢谢谢你谢谢您ก็คือเป็นคำขอบคุณทั่วไปที่เราพบนะคะเชี่ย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 หนีเชี่ยเชี่ยหนีก็คือใช้ขอบคุณสำหรับบุคคลทั่วไปได้เลยแต่ว่าถ้าเชี่ยเชี่ยหนิงก็คือจะขอบคุณสำหรับบุคคลที่เป็นลูกค้าหรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าก็จะสุภาพกว่านิดนึงใช่ไหม都好สุภาพกว่า OK โอเคอาจจะไม่ได้สนิทกันมากด้วยถูกไหมคะ对对对คำต่อไปนะคะคำที่สอง多谢多谢ตัวเชี่ยอันนี้ใช้ต่างกับเชี่ยเฉียไหมคะ和谢谢差不多都可以用ก็คือคล้ายๆกับการใช้คำว่าเชี่ยเฉียนะคะตัวเชี่ยก็คือสามารถใช้แทนกันได้ใช่ไหม对有的时候不想说太多你可以就说多谢ถ้าเกิดว่าไม่อยากพูดเยอะหรือว่าไม่อยากพูดยาวๆก็สามารถใช้คำว่าตัวเชี่ยได้เลยนะคะคำที่สาม感谢感谢การเชี่ยอันนี้ใช้กรณีไหนคะ我觉得别人帮助了我们很多所以我们非常感谢คำว่าการเชี่ยก็คือใช้เมื่อคนอื่นช่วยเหลือเราเยอะเราก็รู้สึกมากการเชี่ย对经常说的是非常感谢非常感谢ประโยคที่ใช้บ่อยๆเลยก็คือ非常感谢ก็คือขอบคุณมากๆนะคะคำที่เท่าไหร่แล้ว第四个了吧คำต่อไปคำที่สี่感恩感恩经常两个词一起说感恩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 是什么呢就是觉得别人帮助我们非常多然后我们想找机会再去帮别人感恩感恩การเอิญก็คือเรารู้สึกว่าคนอื่นช่วยเราเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนกลับเราก็จะพูดคำว่าการเอิญเป็นแบบสี่คำถูกเลยใช่ไหมคะ还有คำที่ห้ามีอีกนะคะ第五个了感激不尽感激不尽就是这个谢谢感谢感恩我说多少都没有办法把我心里边的感谢说出来叫感激不尽感激不尽การจีฟูจินก็คือรู้สึกขอบคุณมากๆแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วขอบคุณใช้คำขอบคุณอะไรก็ไม่พอก็เลยใช้คำว่าการจีฟูจิน感激不尽การจีฟูจินแล้วก็มีไหมคะยายหนิงเคยได้ยินคำว่าชิ่งขู่อันนี้ก็แปลว่าขอบคุณไหม你去中国了是吧？听很多人说辛苦这个也说中国人经常说辛苦啦，辛苦啦，辛苦你啦辛苦了，辛苦你了，辛苦您了，都可以说。觉得你为我做了很多事情，我觉得你很累就可以说辛苦啦，辛苦您啦，辛苦你啦。ก็คือคำต่อไปคำที่6แล้วเนาะอันนี้ก็แทนคำว่าขอบคุณก็ได้นะคะก็คือชิงขู่ลาชิงขู่นีลาหรือว่าชิงขู่นินลาก็คือทั้งหมดนี้ก็คือใช้เกี่ยวกับขอบคุณเวลาที่เรารู้สึกว่าคนอื่นทำอะไรให้เราแล้วรู้สึกว่าเขาเหนื่อยก็ขอบคุณแบบว่าเหนื่อยแล้วเนาะขอบคุณมาก然后你说到辛苦我还想到一个叫麻烦什么意思呢麻烦รบกวนไหมคะ对可以说麻烦您了麻烦你了麻烦您了麻烦了都可以说意思就是说很谢谢你麻烦你了麻烦您了麻烦了麻烦了不是说很麻烦很麻烦就是另外的一个意思了ไม่ใช่很麻烦麻烦แปลว่าอะไรคะ
很麻烦，就是这个事情很难做。 ยาก 对啊，这个事情很难做，就是哎呀太麻烦了。 ก็คือหมาฟันก็คือรบกวนหรือว่าขอบคุณหรือรบกวน รบกวนมากกว่า ก็คือใช้ในกรณีที่รบกวนให้ไปซื้อของอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม 对对对，比如说麻烦你帮我买一杯咖啡。 ก็คือรบกวนคุณซื้อกาแฟให้ฉันหนึ่งแก้วนะ 哎呀，不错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 ，对啊，麻烦你帮我买什么？买个饭。 หมายก็ฟังก็คือรบกวนคุณซื้อข้าวให้ฉันหน่อยนะ 对，这都是麻烦。有的时候你做完了，你这刚才是这个事情还没做，我麻烦你去做。 อ่า 还有的时候这个事情你做完了，然后我说麻烦你了啊，比如说你把饭买回来了，然后我说麻烦你，也可以说辛苦，还可以说谢谢，哦，可以说太多。 พูดได้หมดก็คือว่าเมื่อกี้เราขอให้เพื่อนไปซื้อข้าวให้ แล้วก็สมมติว่าเขาซื้อกลับมาให้เราแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถพูดว่าหมาฟันหนีละ 对啊， ใช่ไหมแทนที่ตอนแรกเขายังไม่ได้ซื้อมาให้อันนั้นเราก็คือรบกวนซื้อให้หน่อย 嗯， พอเขาซื้อกลับมาก็ขอบคุณว่าหมาฟันหนีละหรือว่าใช้คำอื่นขอบคุณก็ได้ 对啊，可以说谢谢 อืม 啊，就是刚刚你在说 อ่า 把饭买回来了啊，可以说谢谢 อืม 谢谢你 ค่ะ 啊，多谢啦 เราเชื่อแล้ว 啊 สิงคู 辛苦。 อืม 感谢就不太说了啊，因为什么感谢、感恩呐、感激不尽，这是帮了你很多。 อ๋อก็คือว่าสามารถใช้แบบเชี่ยเชี่ยตัวเชี่ยซิ่งขู่ 麻烦呐， พวกนี้ก็คือใช้ได้หมด แต่ว่าเราจะไม่ใช้กับคำว่าการเชี่ยการเอิญ 感激不尽 การจีกูจิน 啊， เพ 那 ราะ 个 ว่า 时候就太多了，太过了。 ใช่เพราะว่าคำพูดพวกนี้ก็ใช้ขอบคุณแบบขอบคุณมากๆสำหรับที่คนอื่นทำอะไรให้เราหลายๆอย่าง 对 อันนั้นถ้าเราตอบแบบนี้ก็จะเยอะไป 对，好， โอเค วันนี้เราเรียนถึงแค่นี้ก่อนนะคะ 好， ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะ 好，再见。下次我们学什么？谢谢啊，下次我们学，如果说谢谢 อ่ะ 啊，然后怎么回答？ อ่า 好吗？ ถ้าเกิดว่าโอเคเอาครั้งต่อไปถ้าเกิดว่ามีคนอื่นตอบเราว่าขอบคุณหรือว่าพูดกับเราว่าขอบคุณนะคะ เราจะตอบกลับเขาว่ายังไงได้บ้าง 有很多好玩的， อืม 比如说。 อ่ะวันนี้เลยเหรอ 比如说太见外了，啊什么意思呢？我们下次说。 โอเค 太见外了。好了，再见。再见